วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูนัทและครูนัทค่ะค่ะวันนี้คุณครูทั้งสองคนนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะมาทดลองวิธีการทำเรือดำน้ำกันค่ะถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่ามีขั้นตอนวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะต่อไปเรามารู้อุปกรณ์การทำเรือดำน้ำกันก่อนนะคะเด็กๆอย่างแรกค่ะคลิปหนีบกระดาษค่ะอย่างที่2ขวดน้ำค่ะอย่างที่3ดินน้ำมันค่ะอย่างที่4หลอดดูดน้ำค่ะอย่างที่5สกอตเทปใสค่ะอย่างที่6กรรไกรค่ะที่7ค่ะรูปภาพค่ะเด็กๆจะวาดหรือจะปริ้นก็ได้นะคะตามเด็กๆชอบเลยค่ะค่ะแล้วต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันนะคะเด็กๆนำหลอดมาพับครึ่งประมาณ2 นิ้วตัดให้เท่ากันจากนั้นนำคลิปหนีบกระดาษเสียบเข้าไปที่ปลายหลอดที่เราตัดไว้ทั้ง2ข้างให้ติดกันจากนั้นนำคลิปหนีบกระดาษอีก1ตัวมาคล้องเข้ากับคลิปหนีบกระดาษตัวแรกที่เราหนีบกับหลอดไว้แล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ขั้นตอนต่อไปนำกระดาษที่ปริ้นรูปหรือวาดรูปการ์ตูนไว้แล้วตัดตามรูปเสร็จแล้วนำสกอตเทปใสติดกับรูปที่เราตัดเพื่อไม่ให้รูปเปียกติดทั้ง2หน้าทั้งหน้าและหลังเลยนะคะนำรูปที่ติดสกอตเทปใสแล้วมาติดกับหลอดที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนแรกและขั้นตอนสุดท้ายนำดินน้ำมันมาติดกับคลิปหนีบกระดาษตัวสุดท้ายจะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะค่ะต่อไปนะคะหลังจากที่เด็กๆประดิษฐ์อุปกรณ์หลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาทดลองกันว่าถ้าเรานำหลอดที่เราประดิษฐ์ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในขวดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนี่ค่ะให้เด็กๆนำขวดน้ำใส่น้ำให้เกือบเต็มขวดเหมือนคุณครูเลยนะคะแล้วต่อไปให้เด็กๆนำหลอดที่เด็กๆประดิษฐ์สวยงามใส่ลงไปในขวดค่ะค่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าหลอดที่เด็กประดิษฐ์เสร็จแล้วจมหรือลอยคะค่ะลอยค่ะต่อไปให้เด็กๆปิดฝานะคะให้แน่นเลยค่ะแล้วต่อไปเด็กๆลองบีบดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหลอดค่ะว้าวอุ้ยหลอดจมด้วยค่ะเด็กๆถ้าเราปล่อยนะคะหลอดจะเกิดอะไรขึ้นหลอดเราลอยกลับขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าขวดเล็กหรือขวดใหญ่ก็ทำการทดลองได้เหมือนกันค่ะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมหลอดถึงจมและลอยค่ะเกิดจากแรงดันอากาศที่เข้าไปในหลอดค่ะพอเราบีบน้ำก็จะเข้าไปในหลอดทำให้หลอดหนักก็เลยจมค่ะแต่ถ้าเราปล่อยแรงดันก็จะออกจากหลอดแล้วก็ทำให้หลอดลอยขึ้นค่ะเด็กๆค่ะการทดลองนี้ก็จะใช้หลักการเดียวกันกับเรือดำน้ำและนักดำน้ำค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการทดลองเรือดำน้ำสนุกค่ะเด็กๆสามารถนำการทดลองเรือดำน้ำนี้ไปทำกันได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบาย